ชื่อหนอนน้ำนะคะรับบทเป็นป๊อปค่ะค่ะชื่อมิมี่ค่ะรับบทเป็นอุ้มค่ะสวัสดีค่ะบาคุงนีเปย่ามาเลยเราชื่ออุ้มยินดีที่ได้รู้จักอย่าวันอะไรมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับกองถ่ายใช่ไหมคะปัญหานะคะก็อาจจะมีเป็นการพูดคนละภาษาค่ะสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อย่างเช่นตัวหนูเองก็พูดภาษาไทยนักแสดงคนอื่นก็จะพูดภาษาพม่าค่ะก็จะสื่อสารกันยากเราต้องจับจังหวะแล้วก็พยายามพูดให้สมูทแล้วก็เข้ากันได้อย่างเงี้ยค่ะကျမနာမည် Cherry ပါเราชื่ออุ้มยินดีที่ได้รู้จักอย่าวันอะไรว่าแต่เป็นคนพม่าเหรอဟုတ်တယ်မြန်မာလူမျိုးคนพม่าสวยจังអនไลน์အရန်လာပဲเนาะไม่ต้องพูดขอบคุณแล้วก็ตอนแรกก็จะเป็นเรื่องภาษานั่นแหละค่ะที่ก็ต้องหาความลงตัวค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะมีเรื่องการคิดถึงบ้านค่ะเพราะว่าเรามาอยู่กันที่นี่นานอยู่พอสมควรเลยเนาะก็ประมาณเดือน2 เดือนได้ค่ะก็จะมีความรู้สึกคิดถึงที่บ้านบ้างบางทีค่ะแต่ก็โดยรวมก็โอเคค่ะพอเราปรับตัวได้หรือว่าทุกๆอย่างพอมาลงตัวมากขึ้นนะคะมันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็อยู่กันได้แบบสบายๆมากเลยชื่อป๊อปนะฉันชื่อป๊อปนะคราวหลังถ้าจะนินทาก็ใส่ชื่อหน่อยจะเอาอะไรไหมล่ะถ้าตัวหนูเองอะค่ะไม่เคยเลยค่ะปกติเวลาแค่ไปถ่ายงานที่ต่างจังหวัดอะค่ะก็จะมีผู้ติดตามไปด้วยตลอดค่ะก็ยังไม่เคยที่จะเดินทางคนเดียวเลยแล้วก็ไม่เคยทำงานต่างประเทศด้วยค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็ท้าทาย ท้าทายอยู่ค่ะท้าทายในระดับหนึ่งค่ะก็รู้สึกว่าพอผ่านตรงนี้ไปได้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นค่ะเห็นว่าตาคู่นั้นก็ทำให้ใจเต้นแรงรู้สึกเขินตอนมองจนทำให้ใจฉันหวั่นเริ่มตอนไหนไม่รู้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่รู้อีกทีใจตอนนี้ก็มีแต่เธอพูดเดียวคิดถึงบ้านหรือว่าเหมือนว่าเราคิดถึงบ้านหรือว่าเราคิดถึงคนที่อยู่กรุงเทพอะเหมือนว่าแฟนเก่ามาบ้านก็ทั้ง2 อย่างนะคะเพราะว่าอย่างคนนะคะก็จะเป็น family ค่ะคิดถึงครอบครัวซะมากที่สุดเลยค่ะเขาบอกเขาไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าตอนนี้คิดถึงคนที่บ้านมากๆเลยค่ะเป็นเราที่ชิดตัวและแม่ตัวเพียแป้แม่ปลาเสษตายชิดป้าแม่ในปีได้ชิมยาเนนาเลยมูใจจบนินโมทันโมเธอบ้าแม่งานถ่ายละครต่างประเทศยังไม่เคยค่ะส่วนงานต่างจังหวัดมีบ้างค่ะมีเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์อะไรอย่างนี้ค่ะก็ความลำบากความยากก็จะต่างกันนะคะเพราะว่าอันนั้นอย่างน้อยเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างน้อยก็ยังอยู่ในประเทศไทยถ้าเราคิดถึงบ้านวันไหนเราไม่มีงานเราก็สามารถเดินทางกลับได้บินกลับได้แต่ถ้าทำงานต่างประเทศก็ด้วยระยะเวลาการเดินทางด้วยต่างๆก็จะทำให้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเราก็จะไม่สามารถกลับได้โดยทันทีอย่างเงี้ยค่ะของหนูก็จะเป็นฉากตอนจบเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าในเกี่ยวกับตัวละครนะคะมันดำเนินเรื่องมาด้วยความมีปัญหากันมาตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของคน2 คนหรือคน3 คนค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้ถูกกันตั้งแต่ในเรื่องค่ะไม่มีใครถูกกับใครเลยต่างคนต่างแบบมีทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลาค่ะแต่ว่าพอฉากสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเราก็สามารถเคลียร์กันได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาได้แล้วทุกอย่างมันสามารถผ่านพ้นไปได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นการจบที่แฮปปี้ดีค่ะก็เลยรู้สึกประทับใจฉากนี้มากที่สุดค่ะ
จะเป็นฉากที่บิ๊กซีนค่ะ อ่า เป็นฉากที่เฉลยทุกๆอย่างเลย เหมือนตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเราไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง พอมาฉากสุดท้ายที่เหมือนเราถ่ายกันที่เชียงตุงวันนั้นนะคะ มันเหมือนเฉลยทุกข้อทุกอย่างที่เราสงสัยมาต่างๆ แล้วก็ตอนที่เล่นตอนนั้นสนุกค่ะ ตอนพี่เสีย หนูได้นอนคุกทรายด้วย หนูนอนคุกทรายหนูไม่ต้องห่วงสวย หนูไม่ต้องกลัวเสื้อยับ หนูไม่ต้องกลัวตัวเปื้อนเพราะมันเปื้อนไปแล้วมันก็สนุกดีค่ะ แล้วก็คิดว่าจริงๆ หนูรอฉากนั้นมานานมากค่ะ หนูอยากเล่นมาก แต่เสียดายที่วันนั้นทุกอย่างต้องคอนติเนียมีเลือดแล้วมีต่างๆ แล้วมันก็ไม่สามารถเล่นใหม่ได้ก็คือเล่นรอบเดียวแล้วผ่านเลยอย่างเงี้ยค่ะ Ready, show one, take two. Ya, semua ya lah. Semua ni bela, bela. Ah. Kau nak lu bela. Umi bela, bela. แล้ววันนั้นก็เราเลิกดึกกันมากค่ะตี 4ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูภูมิใจมากว่าหนูไม่เคยทำงานเลิกตี 4แล้วหนูรู้สึกว่าวันนั้นหนูก้าวผ่านมาได้จนถึงตี 4แล้วหนูค่ะพยายามสุดๆเลย Okay, ready. 3, 2, 1, action. ဒီစီးကိုဘယ်သူမှမနှောက်ယှက်ပါစေနဲ့ဒီစီးကိုအတွင်းကနေဖြစ်စေအပြင်ကနေဖြစ်စေတစ်စုံတစ်ယောက်ကနှောက်ယှက်ခဲ့လို့ရှိရင်ကျုပ်တို့အားလုံးဒုက္ခရောက်ရလိမ့်မယ် ช่วยข้าด้วยพวกเขาทรมานค่ะช่วยข้าด้วย ก็พี่เขาบอกเขาเห็นอยู่ว่าวันนั้นนะมี่อ่ะสนุกที่สุดแล้วแบบเล่นกับสายอยู่ปะ ใช่ค่ะเล่นกับสาย ได้เรียนรู้เปล่าว่าแบบสนุกมากเห็นน้องมี่แบบว่าสนุกสนานสนุกอะไรอะวันนั้น ใช่ค่ะวันนั้นไม่ง่วงเลยวันนั้นเล่นเต็มที่ไหนๆตัวก็เปื้อนแล้วหนูก็นอนเลย คนที่ง่วงคือนี่ค่ะ คนที่ง่วงที่รอ เพราะว่าหนูรอยืนฉากสุดท้ายฉากของเขาแล้วหนูแค่ยืนอย่างเงี้ยรอยืนเฉยๆผ่านไปแค่5 วิแต่หนูรอตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงตี 4หนูได้ถ่ายฉากเนี่ยยืน5 วิผ่านเลยไม่เห็นหน้าด้วยไม่เห็นหน้าด้วยนะไม่เห็นหน้า เห็นไหมเนี่ยใช่แต่แก่เลย ไม่เห็นหน้า ใจเศร้าเลยอ่ะ 给完了。就是。Cut! เอเชียนเดย์เอเชียนบูเต้นด้วยวันนั้นอ่ะ เล่าให้ฟังว่าความรู้สึกที่ต้องรอนาน ก็เป็นความรู้สึกที่เฝ้ารออย่างเดียวเลยค่ะ อ่ามี มีแต่คำว่ารอเมื่อไหร่จะถึงฉากหนูนะ แล้วหนูอ่ะไปรอพยายามแบบอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาก็บอกไม่ได้ใกล้ถ่ายแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยจะเสร็จแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นอากาศหนาวมากค่ะประมาณ10 กว่าองศา หนูป่วยเพราะซีนนี้ค่ะ หนูอยากบอกว่าหนูป่วยเพราะซีนนี้ค่ะ เพราะแบบว่าหนูรอแบบมันมีแค่เสื้อสเวตเตอร์ตัวเดียวค่ะกับกางเกงตัวเดียว อยู่กับอากาศ11 องศาค่ะแล้วหนูรอจนตี 4ตอนแรกหนูดีใจมากที่หนูจะได้ถ่ายแล้วค่ะ หนูแบบรอฉากนี้มานานทั้งวัน แล้วสุดท้ายมันความผิดหวังก็คือถ่ายแค่ข้างหลังหนูอย่างเงี้ย ผ่านไปแค่น่ะ5 วิ เสร็จ จบ เราเป็นเพื่อนเชอรี่อ่ะ ชื่ออุ้มอันนี้ชื่อป๊อป 你那ဘာလို့ဒီရောက်လာတာလဲ พอดีเรามากินข้าวที่นี่อ่ะ နေပါဦးနင်တို့ကဘယ်တော့တဲ့လို့လဲ ก็เป็นเพื่อนไง เรา2 คนสนิทกันจะตายนะ ใช่ ค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจบทว่า
อ้อฉากนี้เราต้องเสียใจขนาดไหนนะ ฉากนี้เรารักกันหรือยัง ฉากนี้เราทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหนยังไม่รู้ค่ะ แต่พอเรามานั่งทบทวนว่าฉากนี้ที่เราถ่ายไป แล้วลองมานั่งประติดประต่อกันก็รู้สึกว่าบางฉากเราก็อาจจะยังทำไม่ถึงค่ะความรู้สึกด้านความรู้สึก พอย้อนกลับมานั่งคิดว่าฉากนี้เราน่าจะกดน้อยลงกว่านี้หน่อยนะ ปัญหาเท่านี้ ส่วนฉากนี้เราควรจะเสียใจเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันต่อจากฉากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าตอนนั้นน่าจะทำดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วพอได้รู้บททุกอย่างแล้วก็เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจตัวละครมากขึ้นค่ะ ถ้าไม่อยากห่างจากเจ้า ถ้าไม่มีข้าเจ้าอยู่ได้เหรอ 你还记得去年了？你ငါနာမမရှိငါမနေတတ်ဘူးနင့်ကိုမမြင်ရရင်ငါမပြောဘူးချစ်တာလား 山ကုန်地佢想好美嘛表達你啊！ ของหนูก็อ่านมาตั้งแต่แรกจนจบแล้วค่ะ ตั้งแต่แรกแต่ว่าด้วยความที่พอมันเป็นแค่การอ่านนะคะมันไม่ใช่การที่เข้าไปรู้สึกในตัวละครหรือว่าไม่ได้ทำความเข้าใจกับตัวละคร หรือความรู้สึกตัวละครขนาดนั้นนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เข้าใจในตัวละครที่เราเล่นมากพอ หรือว่าไม่ได้เข้าใจในตัวละครของคนรอบข้างมากพอค่ะ แต่พอ ถึงเวลาที่เราได้แสดง มันก็เลยทำให้เราเข้าใจในทุกๆอย่างมากขึ้นค่ะ แต่มันก็สุดท้ายก็เหมือนกันที่น้องบอกเลยค่ะว่า พอทุกอย่างมันจบจริงๆ มันก็รู้สึกจะมีย้อนคิดไปว่าบางฉากเราน่าจะเล่นแบบนี้ หรือบางฉากเราน่าจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดในก่อนหน้านั้นเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่ส่วนใหญ่โดยรวมมันก็คือออกมาดีค่ะ ภูมิใจแม่นตัวเอง แต่เธอกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแฟนกับเรานะ ไม่ใช่การพบเจอแบบธรรมดา အတိတ်ဘဝနဲ့ပတ်သက်ဆက်နွယ်နေမယ်လို့ Cherry ထင်တယ် ก็ของหนูรู้สึกสงสารตัวละครค่ะ พอรู้เบื้องหลังแล้วก็แบ็กกราวด์มันก็ทำให้มีหลายอารมณ์และหลายความรู้สึกมากเลยค่ะ ต่อให้เราจะไม่ใช่ไซกองคำที่แบบไปแสดงจริงๆอะค่ะ แต่พอเราได้ด้วยความที่หนูได้ไปดูในตอนที่น้องแสดงหรือว่าเพื่อนๆแสดงด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นความมันคือคนที่เขารักกันนะคะแต่เขาไม่สามารถห้ามความรักหรือความรู้สึกได้ แล้วหนูเชื่อว่าทุกคนมันก็ไม่มีใครสามารถห้ามความรู้สึกตัวเองได้ค่ะ ทุกคนคือทำเพราะว่าอยากได้รับความรักแล้วก็อยากมอบความรักให้ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา แล้วมันก็กลับกลายมาเป็นอย่างนี้ค่ะ จนพอมาเป็นในพาร์ทปัจจุบันนะคะมันก็กลายเป็นว่า ก็เข้าใจความรู้สึกอีกว่าคนที่เขาเป็นผู้ชายแล้วกลับกลายมาเป็นผู้หญิงมันเป็นความรู้สึกยังไงค่ะ อะไรแบบนี้มากกว่า เราแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วอะสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ พยายามทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด และแก้ไขเรื่องทุกอย่างภายในตอนนี้ ขอโทษนะ เพราะฉันเอง ชีวิตเธอถึงต้องเป็นแบบนี้อะขอโทษนะ ค่ะก็แต่ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ตอนสุดท้ายตัวป๊อปเองอะก็ยอมรับในตัวเองได้ อย่างน้อยก็คือเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราก็สามารถทำชีวิตนี้ให้มันดีที่สุดได้ค่ะ งั้นทุกทีที่นาฬิกาเดิน เราจะถือว่าเชอรี่กำลังบอกรักเราอยู่นะ ชิเดะชิเดะชิเดะ ตอนแรกที่อ่านบทนะคะ เรารู้ว่าตอนจบจะต้องเป็นยังไงตอนที่เคลียร์ทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่ตอนจบนะคะ ตอนที่พาร์ทในอดีต ตอนจบของพาร์ทอดีต หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องไปทำร้ายอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่พอได้ลองเล่นก็ดูก็ใส่กองคำมันก็น่าโดนเนาะ แต่คำมันก็ดื้อเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนว่า เราก็อยู่ของเราเฉยๆแล้วเรายกให้นางเอกเนี่ยเขาเหมือนเป็นโลกทั้งใบเหมือนว่าเขาเป็นทุกๆอย่างของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราจะเสียเขาไป มันก็เหมือนเราไม่เหลืออะไรแล้วประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าไม่อยากห่างจากเจ้า ถ้าไม่มีข้าเจ้าอยู่ได้เหรอ ตอบข้ามาสิ နင်ဒီလိုဟိမလုပ်ပါနဲ့ရောနော်နင်ဒီလိုလုပ်နေလို့ရှိရင်ငါပြောတာကိုလည်းပေါ်နေမယ်နားဝင်မှာမဟုတ်ဘူးနင်အခုတွေးနေရတွေးလို့လည်းရက်လိုက်တော့ ข้ารู้
พระเจ้าก็รักข้าเหมือนกันนะ ด้วยความที่โดนใส่กองคำต่างๆอะไรเงี้ยค่ะโดนเขาด่าว่าแล้วก็ชีวิตก็คนรอบข้างก็มีแต่คนล้อมีแต่คนไม่ชอบเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจว่าทำไมตัวละครของอุ้มเนี่ยค่ะหรือว่าพองจองในอดีตพองแก้วค่ะพองแก้วในอดีตรู้สึกยังไงคะแล้วถึงทำออกมาในตอนจบแบบนั้นค่ะ 男朋友叫你用俺骂他唔啦你係မိမဆို呢個你咩呢ส้มมาทำอะไร ဒီမိမ男朋友ကြောင့်ကကျွန်တော်ချစ်သူနန်းကိဆိုမိမချင်းကြိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ဖျားယောင်းနေတယ်မိမချင်းကြိုက်တယ်ဆိုအားလုံးပဲဖြစ်တဲ့လား ใส่กองค ก็รู้สึกเป็นตัวละครที่น่าสงสาร มีความเก็บกดแล้วก็ต่างๆค่ะ เขาเหมือนบูชาความรักอะเนาะใช่เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อความรัก ซึ่งไม่ได้นึกถึงตัวเองหรือไม่ได้นึกถึงผลอะไรต่างๆ แต่ก็เป็นตัวละครที่ขาดความยั้งคิดในหลายๆอย่างอยู่ค่ะ ำนี่เป็นบทลงโทษหัวใจของข้าขอสาบด้วยชีวิตของทุกคน เราจะต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงทุกภพทุกชาติข้าขอสาบานรักมันมากเหรอใช่ข้าถามว่าเจ้ารักมันมากเหรอกูตายตามมันไปตอนนั้นมี2 งานให้เลือกค่ะ ระหว่างงานหนึ่งกับอีกงานหนึ่งว่าจะอยู่ไทย หรือว่าจะมาทำงานที่เมียนมา ค่ะ ตอนนั้นคือถ้าหนูคอนเฟิร์มทางนี้ทางนั้นหนูก็จะไม่ได้ เพราะว่าหนูไม่ได้กลับไทยเลย ต้องมาถ่ายที่นี่เหมือนดูสัญญาแล้วว่า 2-3 เดือนนะคะ ระยะเวลาถ่าย แต่สุดท้ายหนูก็เลือกงานนี้ค่ะ เพราะว่าอยากหาประสบการณ์แล้วก็ด้วยความที่อ่านบทแล้วก็น่าเล่นจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ အရှင်ဒီဆုံးသစိမ်းတွေလိုမျိုးငါတို့နှစ်ယောက်တကယ်ဝေးဖို့ဖြစ်လာလို့တစ်စုံတစ်ယောက်တော့ငါနောက်ကျော်ကိုတန်းလေထိုးတာပိုနာချင်ရလို့ ของหนูค่ะก็ยอมรับว่าตอนแรกก็ช่างใจค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันติดสิ้นปีและสิ้นปีงานร้องเพลงมันเยอะมากค่ะ ก็เลยลังเลอยู่ค่ะ ระหว่างจะไปร้องเพลงหรือว่าจะมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าห่างหายในการแสดงมานานพอสมควรเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองข้อสนิมใหม่ดูแล้วก็อยากท้าทายตัวเองด้วยค่ะ กับอะไรหลายๆอย่างด้วยความที่เดินทางมาถ่ายต่างประเทศก็เราก็อยากเรียนรู้อะค่ะ เป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะท้าทายตัวเองค่ะ อยากรู้ว่าตัวเองจะไปได้สุดขนาดไหนก็เลยเลือกที่จะมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ ไม่ได้รู้อะไรเลยอะค่ะ ก็เลยมาแบบมาเปล่าๆตัวเปล่าสมองเปล่าทุกอย่างเปล่าเลยอะไรเงี้ย တကယ်ဆိုငါဟာဘဝတစ်ခုလုံးစားပို့ပေးစခဲ့တာတေးအောင်စံချီရင်ပို့ခံစားရတတ်တယ် ตัวหนูเองเป็นคนที่ขี้เหงามากๆค่ะ ค่ะ แบบยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนขี้เหงา แล้วก็ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะว่าเป็นคนที่ไม่เคยเดินทางคนเดียวเลย ไม่ว่าจะอยู่ในไทยก็ไม่เคยเดินทางคนเดียวเลย มันก็เลยรู้สึกว่าเหงาตอนแรกแบบเหงาแล้วก็เคว้งมากๆแต่ว่าทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นมากๆทำให้รู้สึกคลายความเหงารวมถึงเพื่อนในกองด้วยนะคะ มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็คลายความเหงาไว้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ พูดจริงเหรอ พูดจริง แต่ว่าที่ทุกคนเป็นทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าสนุกกับการทำงานมากจริง ๆ ค่ะ ရင်ထဲကပါလာတယ် จากใจเหรอพี่บัวจากใจเหรอจากใจเหรอ จากใจค่ะ แต่ถ้าถามมากกว่านี้เริ่มไม่ใช่แล้ว အရင်ကဖိုင်တဲ့စတိမောင်နေမယ်နော်ရဲချက်ဖို့ကောင်းတာပဲ ขอบคุณนะครับ พอดีว่าเมียผมเขากำลังท้องอยู่ครับ โอ้အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟာရှိအများကြီးစားခဲ့ရတော့မယ်ဟာနဲ့ဘိုက်ခတ်ပြမထဘူးနော်ဘယ်နှလားရှိလဲ 1 เดือนแล้วครับ
想表么你呢了？ จริงๆยอมรับเลยค่ะมาตั้งแต่แรกกลัวมากเลย หนูไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักใครเลยสักคนเดียว ใช่ค่ะ มาเหมือน มาทำงาน ก็คิดว่ามาเที่ยวด้วยแล้วกันอะไรเงี้ยอย่าซีเรียสคนก็ถ้าเราคุยดีด้วยเขาก็น่าจะดีกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มมาก็ทุกคนใจดีค่ะ อันนี้เขาพูดตรงๆว่า ทุกคนใจดีกับหนูมากเลย แล้วก็บรรยากาศในกองก็ไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้น หรือบางทีหนูรู้ว่าพี่เขาเป็นคนจริงจังนะคะ แต่ว่าเขาจะพยายามพูดกับหนู ให้ตลกค่ะ แต่ซึ่งหนูรู้ว่าหนูต้องจริงจังละตอนเนี้ยใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้หนูไม่ได้เครียดขนาดนั้นด้วยค่ะ ဒီကအရင်ချောအရင်လာတဲ့ကောင်မလေးကတော့ထိုင်းမလေးអွန်ပါ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ เป็นเพื่อนที่เชอรี่รักที่สุดเลยค่ะ ค่ะ แล้วบางครั้งหนูก็คิดว่าหนูเหนื่อยจังเลยวันนี้ค่ะ แต่พอมานั่งคิดดูก็พวกพี่เขาน่าจะเหนื่อยกว่าพวกหนูอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้หนูทำงานต่อได้ไปเรื่อยๆก็ในกองก็ไม่ตึงเครียดค่ะ ทุกคนใจดี ทุกคนเล่นด้วยกันเหมือนสนิทกันมานานมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ได้ทั้งความทรงจำดีๆได้มิตรภาพ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นเธอแค่คนเดียวที่ทำให้ฉันไม่ให้ใครมาข้องเกี่ยวรักที่ให้เธอจะไม่มีวันจางหาย没有记录好也把不挂只是那个么巴拉路吧Istimade